สวัสดีครับสวัสดีสลมเครื่องเสียงกันแจ้นะครับสวัสดีนะครับพี่ๆนะครับทางช่อง YouTube นะครับหลายท่านนะครับวันนี้ก็นะครับจะเป็นของวันที่4นะครับวันที่4นะครับวันอาทิตย์นะครับก็จะพามาชมนะครับธันวานะครับวันที่4ธันวาก็จะพามาชมนะครับ Power ACM นะครับ ACM นะครับ L 2008นะครับ L 2008นะครับนะครับแท่น 2U นะครับลึก21นะครับแท่น 2U นะครับตัวนี้สามารถขับ18ได้ข้างละ2นะครับตัวนี้ขับ18ได้ข้างละ2นะครับมาดูด้านหลังก็เป็น XLR นะครับครับสัญญาณออกก็จะเป็นแจ็คโฟนสัญญาณออกก็จะเป็น XLR นะครับสเปคอนนะครับสัญญาณเข้า XLR นะครับอันนี้ก็ dB นะครับ 0.7 นะครับอันนี้ก็โมโนสเตอร์นะครับกำลังวัตต์นะครับตัวนี้นะครับ600ขออภัยนะครับ800ที่8โอห์มนะครับ4โอห์มอยู่ที่ 1,200 นะครับต่อข้างนะครับเครื่องนี้นะครับสามารถขับ18ได้ข้างละ2นะครับ18ข้างละ2นะครับโหลด4โอห์มได้สบายๆนะครับตัวนี้นะครับใครที่กำลังมองหานะครับมือหนึ่งตอนนี้ก็จะอยู่ที่22,000นะครับราคามือหนึ่งตัวนี้นะครับนะครับขายในราคานะครับนะครับตัวนี้ขายในราคาอยู่ที่นะครับขายในราคาอยู่ที่9,500 บาทนะครับตัวนี้นะครับอยู่ที่ 9,500 บาทนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับอยู่คลอง3คลองหลวงปทุมธานีนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ18ข้างละ2ได้สบายเลยนะครับที่ท่านไหนสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับสามารถแลกที่เทิร์นได้นะครับนี่ครับหนัก26กิโลนะครับเครื่อง 2U นะครับเนี่ยมือหนึ่งนะครับ ACM นะครับอันนี้มือ2ขายในราคาอยู่ที่ 9,500 บาทนะครับพี่ท่านไหนสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ18ข้างละ2นะครับเสียงกลางได้สบายเลยนะครับเสียงเพราะนะครับตัวนี้นะครับหรือจะไปขับกลางขับเบสได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาลองนะครับข้างนึงขับเบสข้างนึงขับกลางนะครับเผื่อท่านอยากเอาไปขับกลางบ้างนะครับขับเบสนะครับข้างนึงก็ได้นะครับได้แต่ลูกค้าชอบนะครับได้ทั้งกลางแหลมนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับราคาอยู่ที่ 9,500 บาทนะครับอยู่คลอง3คลองหลวงปทุมธานีเบอร์โทรติดต่อนะครับ0837398945นะครับ0837398945นะครับโทรมาก็ย้ำนิดนึงนะครับลูกค้าบางทีผมก็ติดสายนะครับเดี๋ยวมาลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับคร่าวๆนะครับขับ18ได้ผมจะขับ18ข้างนึง2ดอกแล้วก็ขับกลางนะครับลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับเดี๋ยวมาลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับChannel A ขับกลางแหลมแล้วก็Channelที่2ขับเบสนะครับเดี๋ยวมาลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับคร่าวๆนะครับกลางแหลมนะครับตอนนี้นะครับเบสนะครับเบสนะครับตอนนี้นะครับเบสนะครับช่องที่2นะครับได้นุ่มๆนะครับ
2ที่4โอห์มนะครับเสียงกลางก็ชัดเจนเลยนะครับเสียงกลางอย่างนี้นะครับสบายนะครับขับ18ได้ข้างละ2นะครับราคาอยู่ที่ 9,500 บาทนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้ 0837398945 นะครับที่ร้านณรันศักดิ์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเผื่อพี่ๆทุกท่านสนใจก็แวะเข้ามาชมได้นะครับจบแน่นอนนะครับ18ข้างละ2ขับเสียงกลางก็ใสสารแน่นอนนะครับ 9,500 บาทนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้ 0837398945 นะครับที่ร้านรันศักดิ์นะครับไว้เจอในคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ให้แล้วก็ขอบคุณพี่ๆนะครับหลายท่านที่เข้ามาอุดหนุนนะครับหลายท่านนะครับก็แวะเข้ามาชมได้นะครับที่ร้านนะครับ0837398945 นะครับไว้เจอในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ